ยุ่ยมากแบบนุ่มมันเค็มๆอร่อยอ่ะมากินเองแล้วล่ะค่ะคือโบสถ์ประจำเมืองตัมเปเรนี่เองฟาบริกี้นะครับถึงแล้วLapland Hotels เดี๋ยวเข้าไปเช็คอินกันนะคะ Actually, I have available rooms already. Thank you so much So welcome to Lapland Hotel Tampere. My name is Jari. I am the sales manager and I will show you around a little bit of the Finnish Lapland in Tampere. ไม่ต้องไปถึงลับแลนด์อยู่แค่ตัมเปเร่ก็ได้เห็นทุกอย่างที่เป็นกวาง Lapland Hotels is a 50-year-old company which is based in Finnish Lapland. It's a family-owned company still. Even though we got 17 hotels, the 18th will be open in Helsinki later this year. And also in the same group is the Lapland Safaris, which is the biggest safari organizing company in the Nordics. Wow For many people, things that Lapland brings to their mind are, of course, Santa Claus and the Aurora Borealis and things like that. But the nature, the peacefulness, the quietness, and we've tried to bring some of those things here. You cannot bring Lapland to the cities, but you can bring those feelings and also some ingredient for the food. They have said just think that you just so that they can have a little bit of Lapland even though they won't have that time to go to actually to Lapland. ด้านล่างที่เห็นอยู่นี้เป็นร้านอาหารนะคะซึ่งเช้ากลางวันเย็นเรามาทานได้ที่นี่เลย It was moved from Lapland. Wow without the root now right just Yeah, just the trunk of the tree นี่เป็นต้นไม้จากแลปแลนด์นะคะเขาบอกว่าแลปแลนด์ถึงแม้ต้นไม้ตายมันก็จะคงสภาพเดิมเอาไว้แบบนี้ They are real, but they have been painted because the natural color is it's gray. Gray. We wanted to have a little more, mystique, and we painted them. But actually, it was quite funny looking. Before we opened the hotel, we got 200 pairs of reindeer horns, and the guys they had to paint them so they were in our garage. And you can imagine when there are 200 pairs of different types of reindeer horns, it was looking like it's corn or wheat or something. It was really, it looked nice. And the quite of rough materials that we use. Of course, the reindeer horns or a picture with the reindeers. It says we come from Lapland, but mostly we want this to have close to the nature feels. หลังจากที่พวกเราได้เช็คอินเข้าสู่โรงแรม Lapland Hotels ตัมเปเร่เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็เดินขึ้นเหนือกันมาเพื่อที่จะข้ามไปทางทิศตะวันตกเพื่อไปทานอาหารกลางวันแต่ก่อนที่เราจะข้ามแม่น้ำไปทางทิศตะวันตกเนี่ยเราจะได้พบกับโบสถ์ขนาดใหญ่และสวยงามหนึ่งโบสถ์นะคะที่นี่คือตัมเปเร่คาเธดรัลนะคะคือโบสถ์ประจำเมืองตัมเปเร่นี่เองความสำคัญของโบสถ์นี้ก็คือในสมัยโบราณเนี่ยเมืองตัมเปเร่มีโบสถ์อยู่แล้วทั้งหมด3โบสถ์โบสถ์ที่เก่าแก่ก็คือ The Old Church นะคะสร้างในปี 1824 โบสถ์ฟิลเลเซนนะคะสร้างในปี 1879 และอเล็กซานเดอร์สร้างในปี 1881 แต่ว่าทั้ง3โบสถ์ที่กล่าวมาเนี่ยเป็นโบสถ์ที่อยู่ทางฝั่งซ้ายของแม่น้ำนะคะแล้วทางเมืองตัมเปเร่เนี่ยจึงเห็นว่ามีความสำคัญมากที่จะต้องมีโบสถ์ทางฝั่งขวาของแม่น้ำคือฝั่งทิศตะวันออกจึงเกิดการสร้างโบสถ์นี้ขึ้นมานะคะโบสถ์นี้ซึ่งเป็นโบสถ์ที่ใหญ่และสำคัญมากๆอาจจะกล่าวได้ว่าสำคัญที่สุดเลยก็ได้ของตัมเปเร่โดยเฉพาะในฝั่งตะวันออกของแม่น้ำค่ะเป็นภายในโบสถ์นะคะภาพนี้ในคำอธิบายของโบสถ์เนี่ยคือเป็นการฟื้นคืนชีพของผู้ที่มีความเชื่อในศาสนาคริสต์นะครับพระพุทธเจ้าได้กลับมาสู่โลกเนี่ยทุกคนที่มีความเชื่อว่าจะได้รับการฟื้นคืนชีพแล้วก็มีชีวิตที่เป็นนิรันดร์ส่วนข้างบนนี้เนี่ยเป็นภาพเด็กผู้ชายถือเรียกว่าเป็นมาลัยแห่งชีวิต
ซึ่งเด็กผู้ชาย12คนนี้เนี่ยแทนที่สาวก12องค์ของพระเยซูส่วนข้างบนที่เป็นผ้าที่เป็นกระจกแก้วเนี่ยในนี้เห็นละจะเห็นเป็นรูปนกพิราบมาซึ่งสว่างมากที่สุดอันนี้คือเป็นตัวแทนพระจิตเจ้าที่ได้มาอยู่ในณที่นี้แล้วส่วนข้างบนเนี่ยเป็นรูปงูนะงูเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของความผิดบาปความชั่วร้ายโดนล้อมรอบไว้ด้วยปีกเทวดาก็คือว่ามันถูกควบคุมไว้ด้วยเทวดาที่เป็นฝั่งเดียวกับพระเจ้าส่วนข้างหน้าทางฝั่งนี้ภาพนี้มีชื่อว่าสวนแห่งความตายนะฮะก็ความตายคือเป็นตัวแทนของความตายก็คือตัวหัวกะโหลกทั้ง3ตรงนี้ซึ่งกำลังทำสวนอยู่ความตายเนี่ยเขาก็มีอารมณ์ที่แบบอ่อนโยนเหมือนกันก็มาทำสวนส่วนกระจกสีฝั่งหนึ่งนะฮะจะเห็นเป็นรูปคนขี่ม้า4คนอันนี้คือจากในคัมภีร์ไบเบิลนะจะเป็นคนขี่ม้า4คนของ Apocalypse วันสิ้นโลกหากเรามองจากทางด้านหลังโบสถ์นะคะ ทางมุมขวาบนนะคะของภาพนี้เพื่อนๆจะเห็นภาพเล็กๆอยู่ตรงนั้นนะคะ เดี๋ยวจะมีภาพตัวอย่างให้ดูภาพนี้มีชื่อเสียงมากภาพนี้ชื่อว่า The Wounded Angel ก็คือเทวดาที่ได้รับบาดเจ็บเนื่องจากเราขึ้นไปด้านบนไม่ได้นะคะไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามาวันอาทิตย์หรือวันอื่นจะขึ้นไปได้หรือเปล่านะคะถ้าเกิดใครที่อยากจะได้ภาพนี้กลับไปเป็นที่ระลึกสามารถที่จะซื้อได้ในราคา5 ยูโรค่ะตอนนี้เรากำลังจะข้ามแม่น้ำกันแล้วนะคะหลังจากที่ข้ามแม่น้ำปุ๊บเราจะเข้าไปสู่ฝั่งตะวันตกของตัมเปเรที่เราจะไปรับประทานอาหารกลางวันกันเรามาลองดูว่าเบียร์เมืองไหนอร่อยกว่ากันนะคะที่เห็นอยู่ไกลมากๆนะคะตรงกลางของเฟรมนะคะมันเป็นน้ำตกหิมะแหละก็คือเป็นช่องระบายน้ำที่ไหลลงสู่แม่น้ำตอนนี้แม่น้ำได้ไหลพัดพาเอาน้ำแข็งหมดไปแล้วนะคะแต่ว่าตรงช่องทางน้ำไหลทิ้งเนี่ยนะคะยังกลายเป็นหิมะอยู่ตอนนี้เราเข้าสู่เขตเมืองทางด้านซ้ายหรือตะวันตกของแม่น้ำแล้วนะคะจะเห็นแตกป้ายว่าฟิเลซันนะคะให้เดินตรงไปแล้วเดี๋ยวก็ใกล้จะถึงแล้วค่ะถึงแล้วฟิเลซันแอนด์โคสมัยก่อนที่นี่เป็นโรงงานทอผ้านะคะแล้วก็ตอนนี้ได้ปรับเปลี่ยนมาเป็นผับบาร์ร้านอาหารแล้วก็แหล่งแฮงเอาท์ของชาวฟินส์นะคะที่นี่เป็นที่ที่ค่อนข้างฮิปแล้วก็คนฟินส์ที่เป็นชาวท้องถิ่นเนี่ยเขาก็นิยมมาทานกันบริเวณนี้เช่นกันค่ะนี่เป็นบรรยากาศภายในร้านนะเดี๋ยวจะต้องไปหาผู้จัดการร้านแป๊บนึงเพราะว่าเราได้บุ๊กเอาไว้นะคะเรามาเลทไปนิดนึงแต่คิดว่าน่าจะยังโอเคทางการท่องเที่ยวตัมเปเร่ได้จองโต๊ะไว้พวกเรานะคะจะเป็นโต๊ะริมหน้าต่างที่ไปดูกันอันนี้เป็นบรรยากาศในร้านน่านั่งมากกลิ่นจะไม่เหมือนกับที่อังกฤษนะกลิ่นจะสะอาดๆนุ่มๆคำว่าบารามันแปลว่า reserve นะคะส่วนอันนี้เป็น reserve แบบภาษาอังกฤษจองไว้ทั้งหมด3 ท่านนะคะโอเค Very soft taste. So I think that it has malted flavor and very soft. Okay perfect เบียร์ที่เนี่ยเป็นมาจากโรงทำเบียร์ของเขาเองนะครับตัวแรกเนี่ยเป็นตัว Pils Lager คือเขาบอกที่ว่ามันจะต้องเป็นเบียร์แบบทานดื่มง่ายๆดื่มได้ทุกโอกาสนะอันเนี้ยพอดีมันไม่มีตัวรองแก้วแต่ว่ามันคือตัวเป็น Dark Lager เขาบอกว่าเบียร์เนี้ยทำเป็นแบบสไตล์เบียร์เช็คแต่ว่าจะออกสีเข้มรสออกหอมหวานรสชาติมอลตี้นิดหนึ่งนะครับส่วนอันเนี้ยตื่นเต้นมากเพราะว่าเป็นหนึ่งใน 1,000 กับอีก1เบียร์ที่ต้องดื่มก่อนตายให้ได้นะครับแล้วก็เคยได้ชื่อว่าเป็นเบียร์ที่ดีที่สุดในประเทศฟินแลนด์ในปี 2015 ชื่อว่า Siberia Stout นะครับมันจะ Stout เนี่ยมันจะเป็นเบียร์แบบรสชาติเข้มๆหนักๆเตอะๆหน่อยแต่ว่าเดี๋ยววันนี้จะลองทานดูว่าเป็นยังไงบ้างส่วนตัวนี้อันนี้เนี่ยพิเศษมากคือมันเป็นเครื่องดื่มที่เรียกว่า Mead
มีดเนี่ยมันทำมาจากน้ำผึ้งหมักนะแล้วก็อาจจะใส่น้ำตาลใส่มะนาวเข้าไปหมักเพิ่มเพื่อให้เกิดรสชาติที่ดี ซึ่งอันนี้มีแอลกอฮอล์อยู่ประมาณ 5% เข้าใจว่านี้น่าจะเอารสชาติแบบหวานๆฟรุตตี้นิดหนึ่งถ้าคุณผู้หญิงมาอาจจะชอบเดี๋ยวเราจะเริ่มชิมกันแล้วอันนี้รสชาติดื่มง่ายมากมันค่อนข้างกลมกล่อมกลิ่นแบบไม่เตอะมากค่อนข้างไล่ๆกินง่ายๆเหมาะวันหน้าร้อนมากๆเลยส่วนนี้เดี๋ยวลองชิมดูอันนี้เนี่ยมันจะกลิ่นกับรสชาติฮอปเนี่ยมันจะแรงกว่าแรกแล้วก็มันจะมีค่อนข้างรสชาติเข้มกว่าแล้วก็มีขมติดปลายหอมแบบคล้ายๆวานิลลาเล็กน้อยส่วนอันนี้เนี่ยตื่นเต้นมากพอต้องทานก่อนตายนะครับ Imperial Stout กลิ่นแบบมันหอมมากออกแบบแนวออกซิตรัสนิดหนึ่งส้มๆคือเบียร์อร่อยมากคือเบียร์มันแบบคือมันเข้มข้นออกรสกาแฟแบบพวกสเตาท์เนื้อที่เป็นเบียร์สีดำด้วยฟองหรือว่าด้วยรสชาติมันเนี่ยมันนุ่มนวลกว่าแล้วมันก็แบบคือน่าประทับใจมากหอมมากคือแบบมันเป็นรสออกดมเวลาดมเนี่ยกลิ่นออกส้มซิตรัสแล้วก็คือมันอร่อยอ่ะต้องมากินเองแล้วล่ะแบบมันไม่รู้จะบรรยายยังไงเลยส่วนอันสุดท้ายเวลาดมเนี่ยมันเป็นกลิ่นมะนาวเลยเพราะมีมะนาวซีกอยู่วางอยู่อันนี้อันหนึ่งนะอันนี้มันสดชื่นมากคือมันเป็นรสออกน้ำผึ้งแล้วก็มะนาวผลไม้หวานๆไม่ขมเลยอันนี้ไม่มีความขมเลยเป็นรสชาติแบบเป็นเหมือนน้ำผึ้งหมักแล้วก็ให้มันเป็นมีความเป็นแอลกอฮอล์นิดนึงก็ดื่มง่ายๆลื่นคออร่อยสรุปแล้วคืออร่อยทุกอันเลยค่ะนี้เป็นเครื่องดื่มที่เรียกว่ามีดนะครับมีดเนี่ย MEAD นี้มันทำมาจากน้ำผึ้งหมักแล้วก็ใส่น้ำตาลใส่มะนาวเพิ่มเข้าไปทำให้เกิดรสชาติที่ดียิ่งขึ้นนะไอ้เครื่องดื่มอันนี้เนี่ยเป็นเครื่องดื่มที่ทำกันมาเขาเรียกว่าแทบจะได้ว่าเป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อันแรกของโลกที่เกิดขึ้นนะฮะเป็นเครื่องดื่มกินกันมาตั้งแต่สมัยไวกิ้งแล้วซึ่งวันนี้เราก็ได้มาชิมกันที่นี่ซึ่งตะกี้นี่ชิมไปแล้วเห็นได้ว่าไปแล้วครึ่งแก้วเนี่ยเพราะว่ามันอร่อยรสชาติมันเวลาดมเนี่ยมันมีกลิ่นมะนาวอยู่มีกลิ่นมะนาวแล้วก็มันออกรสชาติหวานของน้ำผึ้งเวลาชิมเข้าไปเนี่ยมันก็ติดรสมีความซ่าเล็กน้อยแล้วก็ติดรสแอลกอฮอล์เข้าไปแบบนุ่มมากอันนี้แบบชอบบอกเลยว่าชอบนะครับแล้วก็คิดว่าถ้าเกิดเป็นคุณผู้หญิงมาเนี่ยเพราะถ้าไม่อยากทานเบียร์กลิ่นเตอะๆก็ลองสั่งอันนี้ดูรสชาติอร่อยดีเหมาะกับคุณผู้หญิง ตอนนี้พวกเราเพิ่งทานข้าวกลางวันเสร็จนะคะจากที่ผับนะคะเพลฟนาตอนนี้เราเดินมุ่งหน้าไปสู่ Phileson Church ซึ่งมันอยู่ในบริเวณเดียวกันก็คือ Phileson Area นะคะ Phileson เนี่ยคือในสมัยก่อนเป็นโรงงานทอผ้านะคะแล้วก็เปลี่ยนแปลงมาเป็นบริเวณที่มีทั้งร้านค้าร้านขายอาหารมีทุกอย่างเลยแล้วก็รวมถึงเชิร์ชนี้ซึ่งเป็นเชิร์ชที่เก่าแก่1 ใน 3เชิร์ชแห่งตัมเปเร่ค่ะเมื่อเราเดินข้ามสะพานนะคะจากปาลัซซี่ร้านอาหารที่เป็นพาเลสเก่าของฟิเลเซนนะคะก็จะเห็นพิพิธภัณฑ์อยู่ฝั่งตรงข้ามพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ชื่อว่าวาปริกี้นะคะเป็นพิพิธภัณฑ์ที่ได้รับรางวัลพิพิธภัณฑ์แห่งชาติฟินแลนด์นะคะถ้าเพื่อนๆมาที่นี่แล้วอยากให้แวะเข้ามาดูข้างในกันด้วยถ้าไม่มีเวลาก็อาจจะชื่นชมข้างนอกก็ได้เพราะว่าสายน้ำลมและหลายๆอย่างสวยงามมากธรรมชาติสวยมากที่นี่ก็ไม่ต้องเข้าตึกก็ได้ค่ะแล้วแต่เลยตอนนี้เรากำลังเดินลงไปดูพิพิธภัณฑ์ชั้นล่างนะคะพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ถือว่าเป็นพิพิธภัณฑ์แห่งศตวรรษของประเทศฟินแลนด์ได้รับฉายานามนี้หรือว่ารางวัลนี้คือปีที่ฟินแลนด์ครบรอบ100 ปีแห่งอิสรภาพ
Sorry. No worries. Please go ahead. They said that it's really heavy. อ้าวโจไปอยู่ตรงแสงโจอยู่ตรงแสงแล้วโจถ่ายยังมีถ่ายรูปนิ่งให้1 2นี่นิ่มนิดๆอันนี้นิ่มเยอะ อันนี้นิ่มมากแต่ว่าสั้น อันนี้แปลกๆอ่ะ อันนี้เหมือนไม้กวาดเลย อันนี้เหมือนพรมเช็ดเท้า นี่เหมือนอันนี้ก็โอเคอะอันนี้เหมือนแบบผมแตกปลายนะตัวที่สองน่าจะดีสุด อันนี้มันเหมือนกับว่ามันเป็นเกมตารางธาตุอะไรอย่างเงี้ย ชั้นบนสุดเป็น Ice Hockey Hall of Fame นะคะ เป็นพิพิธภัณฑ์การเล่นไอซ์ฮอกกี้ซึ่งถือเป็นกีฬาประจำชาติฟินแลนด์ คือมีความยิ่งใหญ่มาก แล้วก็มีให้เล่นด้วย แล้วถัดจากพิพิธภัณฑ์ไอซ์ฮอกกี้ไปนะคะ Hockey Hall of Fame ก็จะเป็นที่เล่นสำหรับเด็ก หมู่บ้านตุ๊กตา แอบน่ากลัวนะเนี่ยทำไมมีหัวมาไว้เป็น เหมือนพวกเราเป็นตุ๊กตาไง เป็นตุ๊กตาฟินแลนด์ ถึงแล้วนะคะ Gastropub Nordic นะคะ ที่เราจะมาทานอาหารเย็นกันในวันนี้ที่ตัมเปเร Enjoy. Thank you so much จานเนี้ยเป็นอาหารที่มีชื่อของร้านนี้นะครับชื่อ Gastropub Nordic มันเป็นลูกชิ้นธรรมดาที่ไม่ธรรมดาเพราะมันทำมาจากเนื้อกวางเอลฟ์กวางเรนเดียร์แล้วก็มีเนื้อหมูซึ่งตะกี้นี้ลองชิมแล้วมันมากับมันบดกองใหญ่อีกแล้วโปรดราดซอสมันตะกี้กินมันบดกับซอสมันแบบเข้มข้นเผ็ดปลายนิดๆแต่ว่าหอมมากแล้วก็กินทุกชิ้นเนื้อเนี่ยคือบางคนเขาบอกว่าเป็นเนื้อกวางเนี่ยมันจะต้องคาวมันจะต้องแปลกๆอะไรเงี้ยแต่ที่กินแล้วเนี่ยเนื้อมันอร่อยมากทุกชิ้นเนี่ยคือมันไม่คาวมันไม่มีมันรู้สึกเหมือนกับแบบคือรสชาติเนื้อเนี่ยมันจะเข้มข้นกว่าปกติที่เป็นเนื้อวัวหรือเนื้อหมูที่เคยกินนะแต่ว่ามันก็ไม่ได้คาวแล้วไม่ได้รู้สึกแบบผิดปกติไปดังนั้นถ้าคนที่แบบอยากลองชิมเนื้อกวางแต่แบบยังไม่อยากลองกินเป็นแบบ
เนื้อกวางเข้มข้นขนาดเนี่ยจานนี้ก็จะน่าลองเป็นหนึ่งออปชั่นนะครับแล้วก็ขึ้นกับซอสที่อร่อยคือจานเนี้ยที่เห็นแหวกไปบ้างเนี่ยคือเป็นที่แอบชิมไปแล้วมันเป็นขาเป็ดกรุงฟรีเนอะคือเอาไปเหมือนกับหมักเกลือแล้วก็ไปตุ๋นในมันเป็ดจนเนื้อแบบเนี่ยยุ่ยมากแบบนุ่มใช้ซ่อมจิ้มก็ติดซ่อมขึ้นมาได้ละเมื่อกี้นี้กินเนี่ยแบบรสมันเป็นแบบมันเป็ดมาก มันไม่รู้จะบรรยายยังไงมันเป็นรสเป็ดแล้วก็มันค่อนข้างเค็มแต่ว่าเวลากินกับผักตุ๋นพวกแบบเนี่ยที่เขาให้มาแนมด้วยกันเนี่ยผักตุ๋นพวกนี้มันเป็นผักที่มีความหวานอยู่ในตัวเลยเช่นพวกแครอทนะฮะพอกินเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็ให้รสชาติที่แบบหวานตัดกับความเค็มซึ่งมันก็เป็นความอร่อยที่แบบเข้ากันได้ดีทีเดียวสำหรับจานนี้อร่อยครับอร่อย Gin tonic, maybe please. Yes please and I guess that should be enough Okay, okay. Yes. ชิมเบียร์ไปแล้วชิมจินโทนิกของที่นี่บ้างเนี่ยแกสโตผับนอร์ดิกเนี่ยเมื่อกี้เขาบอกเขาภูมิใจมากว่าเขามีจินทุกประเภทที่ต้มในประเทศฟินแลนด์อยู่ในร้านนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยตัวจินโทนิกที่เขาเอามาทำให้เราทานเนี่ยเป็นจินตัวใหม่ที่ออกมาใหม่แต่ก็ได้รับรางวัลเป็นแบบจินที่ดีที่สุดในโลกอะชื่อว่า Arctic Blue เขาบอกว่ามันต้มมาจากผลบลูเบอร์รี่พวกจินแอนโทนิกเนี่ยปกติเวลาชิมปุ๊บเนี่ยมันจะมีแบบแหลมรสจินออกมาเลยแต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันรสชาติมันค่อนข้างละมุนนะละมุนแบบนุ่มนวลมากแล้วก็มันจะหวานปลายเป็นแบบอาจจะเป็นเพราะใส่ต้มจากผลบลูเบอร์รี่มันเลยแบบหวานบลูเบอร์รี่ออกฟรุตตี้นิดนึงซึ่งเวลากินกับโทนิกเนี่ยมันก็เข้ากันได้ดีแล้วอร่อยนะฮะเหมาะกับการกินแบบเหมือนเดินมาทั้งวันมันเหนื่อยแล้วอะแล้วว่าเนี่ยมากินจินโทนิกเพื่อ refresh ทำให้หายเหนื่อยนะกินแล้วแบบมันดีมากเลยถ้ามาที่นี่อย่าลืมลองตัวนี้นะครับ เมื่อกี้เราเทสเบียร์กันเสร็จแล้วนะคะพร้อมกับอาหารเย็นมื้อแรกเราก็เดินข้ามแม่น้ำกันมาเพื่อมาสู่ Market Hall ที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้ Market Hall ที่ตัมเปเรเมื่อกี้ส่องกระจกดูนะคะก็มีลักษณะคล้ายๆกับ Market Hall ของเมืองตูรกูเลยก็คือข้างในจะแบ่งเป็นร้านช่องนะคะหลายๆล็อกคล้ายๆกับอตกบ้านเราอะแล้วก็ขายพวกทั้งเนื้อสดเนื้อสัตว์สุกแล้วขนมปังเบเกอรี่นะคะแล้วก็ของที่ระลึกบางอย่างก็ถ้าเพื่อนๆได้แวะผ่านมาใจกลางเมืองก็มากันที่นี่ได้นะคะพอดีว่าตอนที่เรามากันเนี่ยหลังอาหารเย็นมันก็ประมาณ3 ทุ่มแล้วนะคะปิดแล้วเพราะว่าวันจันทร์ถึงศุกร์เขาเปิดถึงแค่6 โมงเย็นแล้วก็เสาร์อาทิตย์เขาเปิดถึงแค่4 โมงเย็นเท่านั้นค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ร้านอาหารประจำโรงแรมแลปแลนด์โฮเทลเรานะอันนี้เนี่ยเป็นมูสบูชเป็นตัวเรียกน้ำย่อยที่เชฟเข้ามาให้ดมในกลิ่นมันแบบหอมกรุบๆเพราะว่าเป็นซอสซิฟายซุปตัวซอสซิฟายเนี่ยมันเป็นรากไม้อย่างหนึ่งเป็นของท้องถิ่นที่นี่เนื้อครีมเนี่ยดูข้นพอประมาณแล้วก็ตีมาเป็นโฟมให้เดี๋ยวลองชิมรสชาติดูมันเข้มข้นมากข้นอ่ะเหมือนครีมสดๆเลยแล้วก็กินกับคิดว่าผักตัวนี้เข้าไปบดปั่นแล้วมันจะออกรสเปรี้ยวติดลิ้นเล็กๆแต่ว่าไม่ใช่รสเปรี้ยวแบบผักเสียหรืออะไรอย่างนี้นะมันเป็นรสเปรี้ยวแบบอร่อยคล้ายๆแบบออกโยเกิร์ตนิดๆให้แบบโยเกิร์ตแล้วก็มีรสมะนาวหน่อยๆแต่ว่าคิดว่าน่าจะเป็นรสจากผักตัวนี้ทำให้รู้สึกตื่นเต้นกับจานต่อๆไปเดี๋ยวดื่มน้ำซุปก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยๆดูจานต่อไปกันดีกว่าจานนี้เป็นแอปเปอร์ไทเซอร์ของร้านนี้นะเขาเรียกว่าเป็น Taste of Lapland คือเขารวมเอาของดีทุกอย่างจาก Lapland เนี่ยมารวมอยู่ในจานนี้แล้วให้เราได้ทานเริ่มจาก Smoke Salmon ดูแล้วแบบมันค่อนข้างชุ่มฉ่ำไม่ค่อยแห้งเหมือนกับที่เคยทานที่ร้านอื่นเริ่มทานเลยดีกว่ากินแล้วเนี่ยมันให้ความรู้สึกเหมือนปลาแซลมอนกำลังอบเสาหน้าอยู่คือมันแบบ
เพื่อนแซลมอนชัดเจนมากจะกลิ่นควันนิดๆไม่คาวก็ถือว่าดีเพราะว่าที่กินมาหลายวันตอนเช้าเนี่ยมันจะค่อนข้างคาวๆหน่อยกลิ่นแรงนิดหนึ่งอันนี้ก็ถือว่าผ่านต่อมาข้ามมารีวิวนี้ก่อนเป็นบีทรูทดองกับเห็ดดองนี่ลองชิมบีทรูทคือมันดีนะปกติบีทรูทดองเนี่ยมันจะแบบยุ่ยๆเละๆแล้วเนี่ยมันแบบเคี้ยวเนี่ยยังกรุบอยู่เลยคือแบบตามรสชาติธรรมชาติของบีทรูทแล้วมันออกเปรี้ยวๆหวานๆสดชื่นมากตัวเห็ดดองเมื่อกี้นี้ที่กินก็ออกเปรี้ยวเหมือนกันแต่ว่าเนื้อเห็ดเนี่ยมันยังมีความยืดหยุ่นอยู่ก็กินแล้วแบบสองอย่างเนี่ยกินแล้วมันให้ความรู้สึกแบบ refreshing มากปากสะอาดพร้อมรับรสชาติกินอันต่อไปส่วนนี้เป็นขนมปังมันฝรั่งของแลปแลนด์ซึ่งชิมเลยละกันว่าเป็นยังไงบ้างก็เป็นขนมปังเนื้อฟูๆนิดนึงจืดๆคิดว่าทานกับเครื่องเคียงอื่นเนี่ยมันน่าจะเข้ากันได้ดีส่วนอันนี้เป็นทาท่าคือเอาเนื้อปลาเนี่ยมาดิบๆสับแล้วก็คลุกพวกซอสเครื่องเทศอื่นๆกินกันแบบดิบๆอย่างเงี้ยนี่แหละเพราะว่าเป็นปลาจากทางแลปแลนด์เดี๋ยวลองทานดูรสชาติผักชีฝรั่งเนี่ยมันชัดมากแล้วก็อันนี้มันค่อนข้างติดเค็มนิดนึงแต่ข้อดีคือมันปลามันค่อนข้างสดไม่ขาวเลยไฮไลท์นี่เป็นไฮไลท์เพราะว่าเป็นเนื้อเรนเดียร์รมควันรสชาติมันคล้ายๆซาลามี่แหละคือถ้าไม่มีใครบอกว่าเป็นเนื้อเรนเดียร์เนี่ยก็คงไม่รู้หรอกเป็นเนื้อกวางนะส่วนนี้เขาว่าเป็นชีสนะเป็นของดีแลปแลนด์อีกแล้วชีสเนี่ยมันรสชาติคล้ายๆกับเกาด้าแต่เหมือนกับเขาใส่คิดว่าใส่ผลไม้บางอย่างเหมือนว่ามันรู้สึกมีกลิ่นผลไม้บ้างก็ที่ว่าอร่อยคิดว่าทุกอย่างให้มามันกลมกลืนเข้ากันได้ดีมากเป็นอาหารที่น้ำย่อยทำให้ตื่นเต้นสำหรับเนื้อเรนเดียร์จานถัดไปถึงเวลาที่เรารอคอยแล้วจานนี้คือเนื้อกวางเรนเดียร์ของดีสุดยอดจากแลปแลนด์ประจำร้านนี้เนื้อกวางมา2แบบอันนี้เนี่ยเป็นเนื้อเทนเดอร์ลอยกวางเอามาย่างดูแล้วแบบเอามีดจุ้มเนี่ยมันดูนุ่มกำลังดีมากเลยอันนี้เนี่ยเป็นเนื้อกวางครับเขาบอกเขาไปทำคล้ายพูพอกคือเอาไปอบให้มันแบบนุ่มมากแล้วก็ดึงออกมาได้เป็นชิ้นซึ่งอันเนี้ยดู texture แล้วมันน่าจะเป็นส่วนที่แบบกรอบๆอบแบบแห้งๆกรอบๆอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวลองชิมอันนี้ก่อนมันอร่อยนะมันเป็นส่วนที่กรอบเนี่ยมันก็จะได้ texture อีกแบบหนึ่งสำหรับเรื่องรสชาติเนี่ยก็เหมือนลองจินตนาการถึงหมูกรอบอะไรเงี้ยอันนี้ก็อาจจะเป็นกวางกรอบอร่อยดีหอมๆมีรสเครื่องเทศบ้างซึ่งจานนี้เขาเสิร์ฟมาพร้อมกับแครอทแล้วก็หอมย่างแล้วก็อันนี้เป็นพิวเรหอมลองชิมดูนี่ก็อร่อยให้ความรู้สึกแบบได้ความหวานจากหอมแล้วก็มันเข้มข้นแบบรสนมเนยอย่างมากซอสดำๆเนี่ยเขาบอกเป็นซอสพาสลีย์ซึ่งเขาก็ราดมาในนี้ด้วยแบบกินเข้าด้วยกันแล้วแบบมันอร่อยถึงเวลาที่เรารอคอยเป็นเนื้อเทนเดอร์ลอยของกวางเรนเดียร์ย่างมาแบบค่อนข้างกำลังดีเลยคือมันไม่ได้แดงจนเกินไปแบบดิบอะไรเงี้ยแต่ว่าในขณะเดียวกันมันก็ไม่ได้สุกจนเกินไปแบบเคาะเนื้อแบบมันยังนุ่มอยู่เดี๋ยวจะลองกินดูคือถ้าไม่บอกเป็นเนื้อเรนเดียร์เนี่ยจะนึกว่าเป็นแบบเป็นวากิวสเต็กแน่เลยเพราะว่ามันนุ่มมากแล้วแบบเป็นรสชาติเนื้อแบบเป็นปากเต็มคำเลยเป็นมามิสุดๆเนาะคิดว่าเขาทำออกมาได้ดีเป็นภาพรวมของจานนี้นะครับเดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนละแบบรอจานนี้มานานของอร่อยที่กินกวางเรนเดียร์แล้วแบบมันประทับใจมากอร่อยมากตบท้ายด้วยของหวานสำหรับมื้อนี้นะฮะมันเป็นแครอทเค้กมากับรูยโบสซอเบเนี่ยมันรูยโบสเนี่ยมันเป็นพืชอย่างหนึ่งเอามาต้มทานคล้ายๆน้ำชานะฮะเดี๋ยวลองชิมซอเบก่อนเลยคือกินแล้วมันสดชื่นมากเลยอะตอนนี้มันดึกแล้วเนี่ยก็กินมาเรื่องของวันนี้กินติดต่อกันมาแทบจะทั้งวันก็ว่าแต่พอกินอันนี้ปุ๊บมันรู้สึกแบบ
มีพลังสดชื่นกินได้ใหม่ แล้วเดี๋ยวเราชิมแครอทเค้กสิ แครอทเค้กที่บ้านเราเนี่ยมันให้สับแครอทใส่เข้าไปนะแต่เนี่ยมันคือเนื้อแครอทมันผสมในเนื้อเค้กอยู่แล้วแล้วมันก็ได้ความหวานธรรมชาติของแครอทออกมาส่วนตัวข้างๆเนี่ยเขาว่าเป็นคลาวเบอร์รี่ประจำท้องถิ่นแล้วก็อันนี้เป็นซอสช็อกโกแลตขาวมันให้ความรู้สึกแบบชั้นสูงมากเลยช็อกโกแลตขาวนี่คือช็อกโกแลตขาวปกติเวลากินเนี่ยมันจะรสเหมือนนมข้นเลยเป็นรสที่ไม่ชอบแต่อันนี้คือแบบมันเป็นช็อกโกแลตขาวแบบไฮโซอ่ะรสชาติมันนุ่มนวลกลมกล่อมมากแต่ว่ามันก็ยังมีความเป็นช็อกโกแลตขาวอยู่รวมแล้วเนี่ยแบบจานนี้มันครบเครื่องทั้งความ refreshing แล้วก็ความอร่อยจากแครอทเค้กแล้วก็ความหวานนุ่มๆละมุนจากไวท์ช็อกโกแลตซอสเดี๋ยวกินก่อนละจะได้ wrap up มื้อนี้